degrees Celsius. For your safety, please maintain a fasten your seatbelt until the seatbelt sign is switched off. Please be careful when opening. ฉันไม่รู้เธออยู่ตรงนี้ขอโทษทีที่เคยมองข้ามไปไม่เห็นเธอหรือต้องรอฟ้าให้มนมองหรือว่าต้องมองออกไปไม่เจอสักอย่างเลยถึงได้เห็นเธออยู่ข้างๆกัน